สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะหรือบาสเกตชีสเค้กนะคะเป็นชีสเค้กสัญชาติสเปนค่ะเรามาเตรียมวัตถุดิบและพิมพ์เค้กกันก่อนค่ะวัตถุดิบก็จะมีครีมชีสค่ะน้ำตาลทรายค่ะไข่ไก่เต็มฟองนะคะจำนวน1ฟองไข่แดง1ฟองค่ะแป้งเค้กและวิปปิ้งครีมค่ะเราจะใช้เป็นพิมพ์เค้กวงกลมนะคะวันนี้เป็นพิมพ์เค้กขนาด15เซนค่ะถ้าเพื่อนๆมีไซส์ใกล้เคียงก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะจากนั้นก็จัดกระดาษเป็นขนาดสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็กรุลงไปในพิมพ์ค่ะกรุลงไปแบบนี้นะคะก็จะมีกระดาษที่เป็นส่วนเกินนะคะจากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษที่เป็นส่วนเกินออกค่ะเพื่อที่เวลาเราทำมันจะได้ไม่ดูรกเกินไปนะคะจากนั้นค่ะพอตัดกระดาษเสร็จแล้วเราจะนำน้ำตาลทรายค่ะไปปั่นนะคะเพื่อที่เวลาที่เราทำจะได้คนได้สะดวกขึ้นค่ะวันนี้เราจะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะในการทำพอปั่นน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะนำครีมชีสไปใส่ในชามผสมนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนครีมชีสค่ะถ้าครีมชีสแข็งอยู่ก็ให้เราทิ้งไว้สักพักนะคะให้เขาอ่อนตัวลงเพื่อที่ว่าเวลาที่เราใช้ตะกร้อตีจะได้สะดวกขึ้นค่ะตีครีมชีสให้อ่อนตัวนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นครีมนุ่มนะคะจากนั้นค่ะก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายที่เราป่นไว้นะคะคนครีมชีสและน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะคนจนน้ำตาลทรายละลายและเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับครีมชีสค่ะถ้าใครไม่สะดวกใช้ตะกร้อมือจะใช้เครื่องตีก็ได้ค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราใช้ไม้พายนะคะปาดรอบๆชามผสมค่ะส่วนผสมที่ติดอยู่รอบๆนะคะแล้วก็ปาดมารวมกันค่ะจากนั้นค่ะก็ใส่ไข่แดงค่ะเราจะใส่ไข่ทีละ1ฟองนะคะเพื่อที่จะสะดวกในการคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่เพิ่มอีก1ฟองค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะคนส่วนผสมของครีมชีสและไข่ให้เข้ากันนะคะจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะจากนั้นก็ใส่แป้งเค้กค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะคนส่วนผสมของครีมชีสและแป้งให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะใช้ไม้พายนะคะปาดรอบๆชามผสมค่ะส่วนผสมที่เกาะอยู่รอบๆนะคะเราก็จะปาดมารวมกันนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะจากนั้นก็ใส่วิปปิ้งครีมค่ะแนะนำให้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบเดลี่นะคะเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนมีลักษณะเป็นครีมนะคะส่วนผสมจะข้นขึ้นค่ะแบบนี้ค่ะมีลักษณะเป็นครีมพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะนำส่วนผสมไปเทใส่ในพิมพ์เค้กนะคะที่เราบุกระดาษไว้ค่ะใส่ส่วนผสมไปทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นเราก็จะนำเข้าอบนะคะเราจะอบด้วยไฟบนล่าง160องศาค่ะนาน30นาทีก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะกับพื้นนะคะ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะพอครบ30นาทีแล้วเราก็จะนำเค้กออกจากเตาค่ะเนื้อเค้กที่นำออกจากเตาจะยังมีความเด้งๆแบบนี้นะคะจากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะอย่างน้อย2ชั่วโมงค่ะวันนี้จะแช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะหลังจากผ่านไป1คืนนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะด้วยการยกกระดาษออกมาเลยค่ะจากนั้นก็แกะเค้กออกจากกระดาษนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปใส่จานแล้วก็จะตัดชิมกันค่ะ
หลายคนอาจจะเคยลองทำเมนูนี้กันแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ วันนี้แจ็คก็เลยมาชวนทุกคนทำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็หอมชีสมากค่ะทุกคนชีสเค้กหน้าไหม้สูตรนี้นะคะ อร่อยถูกใจมากเลยค่ะ รสชาติหวานน้อยนะคะ แล้วก็ได้รสชาติชีสเต็มๆเลยค่ะ หยุดชิมไม่ได้เลยนะคะทุกคนที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยนะคะใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบดูแล้วอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำชีสเค้กหน้าไหม้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ